แอบลุ้นว่าพอลโลจะสวนลูเดียสได้นะครับแล้วก็ไม่ตายด้วยครับผมโดนใบอยู่โอเคมาครับผมยิงธนูโบะเข้าไปโอเคดอกเดียวแตกสวัสดีครับพ่อผมไมโครนัชแนลคนอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมหลายเรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า 8 ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับหลังจากที่เราทำการรีวิวเรนเจอร์จากระบบมหาศึกคนชนเทพซีซั่นที่ 3 ไปแล้ว 3 ตัวเหลืออีก1ตัวที่เป็นเรนเจอร์คู่รองและมาจากกาชาเหมือนกันนั่นคือเจ้าอพอลโลนั่นเองเนาะเรนเจอร์สายว่องไวธาตุไฟที่ตัวเกมให้สเตตัสมาก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายครับผมพลังโจมตีอยู่ที่1 ล้าน 6ครับส่วนพลังชีวิตนี่ถือว่าต่ำเตี้ยเรียดินมากสำหรับสายว่องไวในยุคใหม่แบบนี้ครับอยู่ที่ยังไม่ถึง5 ล้านซะด้วยซ้ำไปนั่นเองส่วนความเร็วในการโจมตีครับ118ก็ไม่ได้เร็วมากจนเกินไปเนาะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่85ถือว่ากลางค่อนไปทางช้าซะด้วยซ้ำไปและที่สำคัญเลยคือระยะยืนของเขาครับ230 จุดครับยืนกลุ่มข้างหน้ามากพอสมควรเหมือนกันนั่นเองเนาะแล้วก็อัตราใช้สกิลครับ2สกิลเท่ากัน 30% เนาะและคูลดาวน์สกิลครับสกิลที่1เป็นสกิลบัฟนะครับผมอยู่ที่12วิและกว้าง250 จุดเท่านั้นส่วนสกิลที่2ที่เป็นสกิลดาเมจครับจะคูลดาวน์อยู่ที่9 วินาทีและกว้าง300 จุดเท่านั้นนั่นเองเนาะส่วนโหลดสกิลให้มาติดตัวอยู่แล้ว 30% ตามปกติของสายว่องไวนะครับแล้วก็ความแม่นยำสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% ของร่างไฮเปอร์ตามสกิลไม่ให้มาเลยคูลดาวน์เรนเจอร์อยู่ที่6.5 วิและแร่ธาตุเรนเจอร์ 1,100 เท่านั้นนั่นเองเนาะและสกิลของเขาครับสกิลที่1อ้อมกอดอาทิตย์เที่ยงคืนเป็นสกิลบัฟเพิ่มอัตราแม่นยำสกิลอีก 30%บัฟต้านสกิลอีก 30%และบัฟเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 180% นั่นเองนะครับส่วนสกิลที่2ครับผมอพอลโลเอพิคิวเรียสนะครับเป็นการอัญเชิญธนูออกมาและง้างยิงออกไปนั่นเองแล้วทำดาเมจสูงถึง44 เท่าพร้อมกับลดหลบสกิลเป็นดีบัฟแล้วก็ลดวิ่งไวสตูอีก 40% เป็นอีก1ดีบัฟเช่นเดียวกันเนาะเพียงแต่ไม่ทะลุอมตะนั่นเองครับส่วนความสามารถก็จะเป็นออกปฏิบัติการรอบสังหารทั้งโคลาโบเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าคู่รองจะไม่ใช่พลัสนะครับโอกาสการติดใน PVP เพียงแค่ 35% เท่านั้นเนาะส่วนความสามารถ9 ดาวนะครับก็มีให้เลือกเหมือนกับคู่รองอีก1ตัวเลยนั่นเองครับอย่างเจ้าเทสลานั่นเองเนาะก็จะมีการหยุดเวลา5 วิเนาะพรีชีพ2ครับแล้วก็การลำน้ำนั่นเองแล้วแต่เลือกเลยชอบพรีชีพ2ก็ได้หรือจะเป็นการหยุดเวลา5 วิก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับส่วนระบบพรสวรรค์นะครับสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ก็คือระหว่างการต่อสู้ครับมีโอกาสในระดับหนึ่งโน้มไม่ได้เขียนว่าสูงหรือสูงมากซะด้วยซ้ำไปนะครับที่จะฮิวตัวเองขึ้นมา 50% ทุกครั้งที่โจมตีปกติครบ3 ครั้งนั่นเองนะครับผมหากเรนเจอร์ตัวนี้โจมตีใส่ศัตรูปกตินะครบ3 ครั้งเมื่อไหร่ก็จะมีโอกาสบางส่วนเท่านั้นที่จะฮิวตัวเองกลับขึ้นมาอีก 50% ไม่ค่อยมีผลประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่สำหรับการปลดพรสวรรค์ขั้นที่1นี้เพราะว่าเราสามารถหวังพึ่งจากบัฟฮิวเลือดได้เร็วมากกว่าและนั้นเป็นบัฟต่อวินาทีด้วยนี้ฮิวแค่ครั้งเดียวซะด้วยซ้ำไปนั่นเองนะครับส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2 3 และ 4ก็ตามปกติของสายว่องไวเลยเนาะเพิ่มหลบสกิล20เพิ่มพลังชีวิตอีก3 เท่าและตีกายอีก4 เท่านั่นเองเนาะยิ่งไม่มีความจำเป็นต้องปลดพรสวรรค์แต่อย่างใดเลยนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ปริมาณที่มันจะหลุดติดมาในดีก็อยากปลดก็ได้และเกมที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคยชิ้นที่1 The Reaper พลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดนแน่นอนช่องกลางครับหน้ากากผู้ปีใหม่พลังชีวิตตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่และปิดท้ายด้วยต่างหูของอิซานะครับหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุอีก 2.4 เท่านั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วไม่รอช้าไปเทสในสเตจหลักเลยดีกว่ากับด่านเจ้าประจำ396ครับมาตีกับบอสนกนิดนึงว่าดาเมจคู่รองจะเป็นอย่างไรนั่นเองคู่เทพนี่เปรี้ยงเดียวจ่อเสริมคู่รองไม่น่าแตกนะครับเพราะว่าสเตตัสให้มาไม่ได้สูงมากมายนักและคู่รองรอบนี้ทั้ง2ตัวไม่มีการบัฟหน้าป้อมนั่นเองนะครับและจากนั้นเข้าตำแหน่งก็ยังไม่ออกสกิลเลยถือว่าออกสกิลค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับ 30% ที่ให้มาติดตัวและมาถึงยิงธนูไปแล้วครับดาเมจบอลนก 90% นั่นเองครับผมถือว่าแรงไหมก็แรงอยู่ถ้าสมมุติเราเลือกอัปเกรดถ้าเป็น 250% คิดว่าน่าจะเปรี้ยงเดียวจอดนั่นเอง
นะครับพอดีกับเลือดบอลนกเลยนะตัวสกิลภาพเรายังไม่ได้เห็นเลยขออีก1รอบแล้วกันนะครับปล่อยออกมาเลยครับผมนะเดินหยองมาโอ้โหไม่ค่อยออกสกิลจริงโอเคบัฟขึ้นหัวเร็วอยู่ครับผมแล้วก็ธนูนี่อาจจะยิงช้าไปเล็กน้อยนะครับไม่ค่อยชอบใจตรงนี้เท่าไหร่แต่ก็โดยรวมพอได้ครับสำหรับเรนเจอร์คู่รองและมาอีก1รอบครับผมรอบนี้เทสแฝงหลบกันหน่อยเพราะว่าคู่เทพรอบนี้หลบไม่ค่อยเก่งเนอะแต่ว่าคู่รองกับเทสลาเราพิสูจน์ไปแล้วให้เห็นว่ามันดันหลบเก่งนะครับไม่รู้ว่าคู่รองอย่างอพอลโลมันจะหลบเก่งหรือเปล่าเป็นสายว่องไวซะด้วยนะโอเคขึ้นพาดอยู่บ้างนะครับผมแล้วยังไงบอลนกกระทืบไปหน่อยได้ปล่อยมา2ตัวโอ้โหเปราะบางจัดทีเดียวแตกเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้หลบเก่งขนาดนั้นนี่ขนาดใส่ 80% นะเนี่ยโอ้โหตายรัวๆนะครับผมเอาเรื่องแล้วไงล่ะอพอลโลโอ้โหดาเมจก็ไม่ได้แรงจ๋ามากแล้วยังหลบไม่เก่งอีกเปราะบางสุดๆไปด้วยแบบนี้จะเหลืออะไรครับเนี่ยคู่รองก็ยังคงเป็นคู่รองอยู่วันยังค่ำนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหลบไม่ได้เลยนะครับยังหลบได้บ้างแต่ก็หลบไม่เก่งเท่านั้นนั่นเองเนาะถัดมา408มาเทสความแม่นยำสกิลกันบ้างดีกว่าโคโรโบรอบนี้ขึ้นชื่อว่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่อยู่ในระดับกลางๆไม่รู้ว่าคู่รองจะเป็นยังไงเพราะเมื่อกี้หลบสกิลก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นเรื่องความแม่นน่าจะทรงๆหรือไม่ก็น้อยกว่าคู่เทพนะครับกลางๆเหมือนกันเลยยืนกันเป็นฝูงโดนประมาณสัก4-5 ตัวนะครับได้เท่านี้แหละนะ3-4 ตัวนะครับไม่เกินนี้จริงๆนะแล้วก็ความกว้างสกิลมันแค่300จุดคงจะหวังให้มันโดนตัวเยอะกว่านี้คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็พอประมาณละกันนะเหมือนคู่เทพนั่นแหละแล้วมาปิดท้ายเทสดาเมจด้วยด่านบอสห้องแลบ444กันครับผมไหนดูซิว่าจะยิงบอสเป็นยังไงตูมโอเคเฉยนิ่งนะครับโดนสวนทีเดียวบินไปเลยนะอมตะช่วยมันนิดนึงนะเพราะว่าค่อนข้างเปราะบางนะครับผมเอามาจะยิงตายไหมวันนี้อพอลโลเราช่วยเจ้าเต็มที่เลยปล่อยมาหลายตัวด้วยยิงธนูให้พี่อีกสักตัว2ตัวได้ไหมมาแล้วครับผมนัดที่2ตูมยังนิ่งยังเฉยอยู่บอสแลบนี่คือหลบต้านเยอะนะครับโอ้โหยืนกันทั้งวันนะแบบนี้เราน่าจะพ่ายแพ้ง่ายๆเลยนะผมแช่ช่วยด้วยโอเคถ้ามีดาเมจน้ำแข็งมาก็ทำให้บอสแลบตายได้อยู่เหมือนกันครับยิง2ทีบวกดาเมจน้ำแข็งก็ไปลองคิดดูเอาแล้วกันว่าดาเมจมันแรงประมาณไหนจากนั้นลองจับมา PVP 1 ต่อ 1ครับคู่แรกเป็นไหวพริบธาตุไฟอย่างเจ้าชีอองที่มีการตีข้ามกลุ่มหลังด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็กิริสัยครับมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะขอย่านเอาอัศวินมารับจรวดกันเล็กน้อย1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยอพอลโลไปเลยนะดูซิจะได้เล่นหรือเปล่านะครับโดนจรวดยังไม่ตายนะโอเคอยู่แล้วยังไงยิงมาโอเคขึ้นพลาดอยู่ครับผมแม้จะหลบไม่เก่งกำลังจะชมเลยรอบ2ตายเลยนะครับผมกำลังจะชมว่าก็ยังหลบได้แต่รอบที่2คือบินไปแล้วนะโอ้โหหลบได้แค่ทีแรกทีเดียวเท่านั้นเองอะไรมันจะเปราะบางเหลือเกินนะครับเรียบร้อยครับผมนะสู้ลำบากจริงกว่าจะเข้าตำแหน่งนี้แตกแน่นอนครับ230จุดคู่ถัดมาครับจะมาเจอธาตุไม้ที่เราชนะทางธาตุกันบ้างอย่างเจ้ารูเดียสนะครับผมใส่โดยนอนใส่อัปเกรดธาตุไหนดูซิว่าเราจะได้เข้าตำแหน่งเสียบเจ้ารูเดียสบ้างหรือเปล่านะครับผมหรือว่ารูเดียสจะเป่าเราเกิดจุกระจายเพราะว่ามันก็มีข้ามกลุ่มหลังเหมือนกันโอเคยังมีหลบได้อยู่ยังไงครับผมยังไงแอบลุ้นว่าพอลโลจะสวนรูเดียสได้นะครับแล้วก็ไม่ตายด้วยครับผมโดนใบ้อยู่โอเคทนดาเมจรูเดียสได้1ทีครับผมนะเป็นท่าชนะทางก็สมควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่เหมือนจินซีทีเดียวแตกนะครับผมอันนั้นเฮ้ยอันนี้มันยังถือกว่าจินซีหน่อยนึงเหรอวะเนี่ยแปลกๆนะครับทำไมคู่รองมันดันถือว่าคู่เทพวะนะเอาไม่รู้เหมือนกันนะครับเอายังไงดีรูเดียสยิงตูมนี่ไงไม่ตายนะครับวันนี้ชัดเจนส่วนอพอลโลช่วยสวนเข้าไปหน่อยได้ไหมอยากเห็นยิงธนูอยากเห็นต้องได้เห็นครับขอเทสอีก1 รอบละกันเนาะมาโดนจรวดไปแล้ว1ทีครับยังเฉยยังนิ่งอยู่2ทีแตกเลยโอ้โหเปราะบางเหลือเกินนะเอาแล้วยังไงอมตะช่วยหน่อยเข้าตำแหน่งหน่อยอพอลโลมาครับผมยิงธนูโบ๊ะเข้าไปโอเคดอกเดียวแตกครับผมแต่ว่าโดนแค่ตัวเดียวเองนะนี่ขนาดเราชนะทางธาตุนะเนี่ยนะแต่ว่าเหมือนเจอท่าที่เราชนะทางแล้วตัวมันจะหลบเก่งขึ้นเล็กน้อยนะครับผมดูดีกว่าเจอท่าเสมอทางหรือท่าที่เราแพ้ทางนะครับและต่อมาจับมาเจอคังูระท่าน้ำที่เราแพ้ทางกันบ้างครับใส่โดยนอนใส่อัปเกรดท่าคู่นี้น่าจะเหมือนเอามาให้ดูโดนยำเละมากกว่านะครับผมไม่น่าจะได้แตะต้องคังูระสักเท่าไหร่แม้มันจะเปราะบางก็ตามแต่นะหมาชนทีเดียวถ้าหลบไม่ได้น่าจะบินทันทีอย่างนี้ครับชัดเจนนะขึ้นว่าพลาดก็รอดไปแล้วไงจะได้ยิงธนูไม่ได้ยิงอีกเละอมตะช่วยหน่อยไหมไม่ทันด้วยโอ้โหตายซะแล้ว
ก็นะโอกาสยิงธนูสวนยากครับผมยิงไปก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นแล้วก็ไม่น่าจะตายด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นคู่ถัดมาขอปรับให้มันซอฟต์ลงหน่อยนะครับเจอกับเรมสายไวท่าน้ำที่เราใส่แค่โดยนอนบวกกับ N% damage เท่านั้นไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุแต่อย่างใดเลยนั่นเองดูซิว่าอพอลโลจะโดนเปรี้ยงเดียวจอดเลยหรือเปล่าเนาะเอามาลองดูครับผมดาเมจเบาลงและเรมก็เก่าแล้วด้วยยังไงดีเรมจ๋าโดดขึ้นไฟพี่ดูหน่อยดิมูฟไปตายเลยโอ้โหเปราะบางชัดเจนนะส่วนอพอลโลก็เมื่อกี้จะได้ยิงธนูก็ไม่ได้ยิงนะผมโดนเรมมูฟแตกเอาและปิดท้ายด้วยเจ้ายอฟอร์เจอร์ครับเรนเจอร์ตัวชนสุดฮิตติดเมตาในปัจจุบันนี้เองเนาะมันเป็นธาตุไม้เราไปธาตุไฟชนะทางเต็มประตูนั่นเองครับมาดูกันสิว่าจะเอายอลงได้หรือเปล่าเนาะยอใส่โดนแน่นอนนะครับแล้วก็ใส่หลบ100ต้าน100พลังชีวิต3จุดเลยปล่อยเอาไปเลยนะครับผมไหนมาดูสิจะพอเล่นได้สักนิดนึงไหมหรือว่าจะโดนยอมูฟตายหมดนะครับโดนมูฟยังนิ่งอยู่โอเคสมที่เป็นสายพลังแล้วก็เราชนะทางท่าโนดาเมจมันต้องรับได้เบาลงหน่อยนะครับมาตะนิดนึงยิงธนูสวนกระไปดอกเดียวไม่ตายครับผมนะก็ยอมมันมีบัฟเกาะเลือดด้วยนะครับผมยังไงก็น่าจะดอกเดียวไม่ตายแล้วสำหรับตัวที่ติดบัฟนะครับถ้าไม่ได้มีบัฟนี่คิดว่าดอกเดียวก็ไม่ตายเหมือนเดิมเพราะว่าใส่เลือดเยอะนะครับอพอลโลนี่คู่รองยังไงก็คู่รองอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วเรียบร้อยหายหมดและถัดมา PVP แบบทีมกันบ้านดีกว่าในลีกระดับมาสหนึ่งต้นสัปดาห์เลยนั่นเองนะครับและทีมที่เราเจอตานี้นะครับก็ขอเบาๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าอพอลโลอย่างที่เห็นกันไปมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเองเนาะก็ยังไม่อยากเอามาแกงขนาดนั้นเนาะก็เลยขอเป็นทีมที่ไม่ใช่9ดาวแม็กทั้งทีมหน่อยละกันนะครับลองตีกันดูว่าจะรอดหรือเปล่าหรือว่าจะโดนเจ้ารอนที่ไม่ใช่9ดาวแม็กผลักกระเด็นรัวๆจากความสามารถนั่นเองครับผมลุยปล่อยออกไปเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงดีโดดกันไปแล้วนะครับผมอพอลโลอยู่ทีม B ยังไม่ได้ปล่อยมาเปลี่ยนทีม B ปล่อยแล้วออโต้เลยละกันยังไงดีครับอพอลโลไม่ได้เดินออกจากหน้าป้อมเลยครับผมสลายหายกลายเป็นควันนะโอเคฝั่งตรงข้ามมากันเป็นกองทัพพายุมาด้วยเราพายุสวนเลยจังหวะนี้นะฝั่งตรงข้ามแช่แข็งมาโอเคเราดีเลย์กันนิดนึงนะครับผมแล้วก็กดแช่ไปยังไงจังหวะนี้โอ้โหกดอมตะทัมมิ่งดีจัดสำหรับบอทนะครับเราก็กดตามนี่ครับรออะไรแต่เหมือนกดช้าไปหน่อยหายหมดทีมเลยเมื่อกี้นี้อะไรวะน่ะอพอลโลออกมายืนแล้วผมยิงธนูโบ๊ะเข้าไปโดนไหมวะเนี่ยเหมือนจะไม่โดนเลยนะครับเหมือนจะยอมมูฟออกไปพอดีก็เลยไม่โดนสกิลอะไรเลยนะครับผมโอ้โหแต่ว่าโดนไปก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับดาเมจอพอลโลมันเบานะเซตัสให้มันน้อยนะครับผมสำหรับ GMส่วนใหญ่น่าจะมาสะสมเท่ๆและยิงธนูอีก1รอบไม่ได้ยิงโดนขัดพอดีนี่แหละครับผมแอนิเมชันนานกว่าทุกตัวในโคโลโบรอบนี้โดนขัดค่อนข้างที่จะง่ายและฝั่งศัตรูมีรอนที่เป็นตัวเคาน์เตอร์สายว่องไวโดยเฉพาะแบบนี้โอกาสเล่นยากมากๆนะครับผมแล้วก็ยืนไม่อยู่เนื่องจากความเปราะบางขั้นสูงสุดครับผมนะก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยนะเท่ากับว่าเล่นขำๆในลีกล่างละกันนะครับผมบทสรุปการใช้งานเจ้าอพอลโลในร่างไฮเปอร์แม็กนะครับต้องยอมรับตามตรงว่าเป็นคู่รองยังไงก็เป็นคู่รองอย่างนั้นนะครับผมคาดหวังอะไรมากกว่านี้ไม่ได้สักเท่าไหร่เนาะแถมค่าแฝงหลบนี่ยังแย่กว่าคู่เทพซะอีกนะความแม่นก็พอๆกับคู่เทพเนาะส่วนเรื่องความเปราะบางนี่หนักกว่าคู่เทพซะอีกนั่นเองนะครับส่วนดาเมจสกิลก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายสกิลบัฟก็ธรรมดางั้นๆนะครับผมไม่ได้พิเศษอะไรหาได้จากเรนเจอร์ทั่วๆไปนะครับความสามารถก็ติดบ้างไม่ได้ติดบ้างนะครับเมื่อกี้นี้ก็มีเห็นอยู่เนาะฉะนั้นใครจะเปิดหาก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยละกันนะครับอยากมาสะสมก็เปิดหาได้เนาะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องแมคโครนอตกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย